สวัสดีค่ะมาเตรียมตัวให้พร้อมกับสุธิดาพยากรณ์ที่จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบทั้งสภาพอากาศและสภาพหัวใจกันค่ะวันนี้มวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคอีสานแล้วค่ะทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมไทยตอนบนขณะที่บ้านเรานั้นอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่เลยค่ะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนในวันนี้และวันพรุ่งนี้โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฟ้าผ่าส่วนในช่วงวันที่ 30 มีนาคมถึง 3 เมษายน ตอนบนของบ้านเราอากาศร้อนจัดค่ะ ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออก ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ